วิดีโอนี้บันทึกภาพการเตรียมและรับประทานอาหารแบบดั้งเดิมร่วมกันของกลุ่มคนชนเผ่าในชนบทแห้งแล้งของแอฟริกากำลังประกอบด้วยการชำแหละสัตว์ปรุงทุกส่วนรวมทั้งเครื่องในและสิ่งที่อยู่ในกระเพาะและแบ่งกันกินสตูเมื่อได้ที่โดยที่กลุ่มผู้ชายมีหน้าที่ชำแหละสัตว์โดยจับที่ลำไส้และกระเพาะของมันและทำการปรุงอาหารโดยการนำเครื่องทุกอย่างลงในหม้อใบใหญ่บนกองไฟต้มไปเรื่อยๆจนสุกได้ที่ระหว่างรอกลุ่มผู้หญิงก็รวมกลุ่มกันเพื่อที่จะกินส่วนของเครื่องในแล้วก็ถึงเวลาทุกๆคนมาล้อมวงกันเพื่อกินเมนูหม้อใหญ่วันนี้ทุกๆคนจะหมุนเวียนกันตักกินน้ำซุปข้นสีเหลืองอมเขียวที่เดือดปุดๆเต็มไปด้วยเนื้อและเครื่องในชิ้นใหญ่กำลังถูกต้มอยู่บนไฟคนหนึ่งกำลังคนน้ำซุปด้วยไม้พวกเขาเริ่มกินโดยใช้มือและฟักทองที่แกะสลักเป็นชามและที่ตักเพื่อตักอาหารจากหม้อที่ต้มโดยตรงพวกเขากินอย่างมีความสุขยิ้มแย้มและพูดคุยกันเองโอ้ยแซบน้องมื้อใหม่หาแบบนี้มาอีกเด้อแซบคักผู้หญิงคนหนึ่งในกลุ่มกล่าวกับสามี